เป็นการเดินเข้ามาในสวนสยามเรียบร้อยเลยนะครับเป็นห้องโถงครับห้องโถงวันหยุดนะครับซึ่งจะมีเวทีการแสดงนะครับมีการแสดงของเด็กนะครับทางเข้าสวนน้ำถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะครับมองเห็นแล้วครับมาดูก่อนกันตอนนี้ยังไม่เหนื่อยนะครับเป็นน้ำทะเลเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทางเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไปลูกไปเร็วนี่ครับสไลเดอร์เร็วๆลงสวนน้ำเลยพี่เตยด้วยเร็วๆด้วย2 คนหลังนี่รำคาญหนาวะเปล่าเนี่ยเบียงทำไมน้องเมย์กับพี่แตงโมเดินนำหน้าก่อนคนอื่นเลยนะครับทางจะมาเปลี่ยนชุดเล่นน้ำเนี่ยตอนนี้กำลังเดินมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะครับมีใครบ้างล่ะครับเนี่ยน้องแตงโมน้องเมย์ก็มาลุงธงก็มาที่ไหนเนี่ยพี่เตยขึ้นไปทั้งคนล่ะขึ้นไปทั้งคนขึ้นไปตรงโน้นล่ะให้เบาเล่าเลยตั้งดีกว่าเข้าใจบ่ปะหมูเข้าใจบ่กินน้ำอย่างเดียวเลยไม่ค่อยกินหมอน้ำเข้าใจบ่มันเข้าชุดอย่างเดียวเที่ยวสวนสยามยังใส่แหวนแม่น้ำอีกอยู่ไปมันนอกก็ใส่มั่งเทพก็ใส่เหนื่อยตัว แหวนอีกแล้ว2 แหวนดูเด็กๆแต่ละคนนะครับสีหน้าเด็กๆแต่ละคนอยากเล่นน้ำมากนะครับตอนนี้เอารีบไปเปลี่ยนชุดเร็วๆเคยเอาชุดว่ายน้ำมาเปล่าไปเช่าหรือยังเช่าชุดว่ายน้ำเศร้าสุดว่ายน้ดีบอมาเที่ยวสวนสยามดีบอดีแห้งบอเหนื่อยไหมป้าหมูเหนื่อยไหมเหนื่อยบอเหนื่อยทำไหนย่างไก่ไม่ขาเป็นยังขาพอดีบอเอาหมูเสาขึ้นหวดอยู่เสร็จนะหมูเสาขึ้นหวดอยู่แต่ว่าไม่ได้นับนะฮะอ๋อน้ำเบิดไป2 ขวดแล้วเด้กลับไปนี่กินจิ้มจุ่มอยู่ป้าหมูแล้วถูกไหมเห็นเราเลี้ยงเบียร์เอาไว้ลั่งหนึ่งเนาะบ้าหมดจะละลั่งเดียวน้ำมบ300 1 ดอกแน่นบ่ล่ะหัวล่ออะไรหมดแล้วหมดใจถอนฟันตั้ง500 กว่าบาท500 นึงถึงไว้10 บาทได้เป็น4-5 หมื่นได้ตั้ง4-5 หมื่นถูกไว้10 บาทอ่ะถูกไว้เท่าไหร่1,200เหรอว่ายน้ำเป็นเปล่าเนี่ยฮะว่ายเป็นไหมเป็นเปล่าเดี๋ยวเขาถ่ายกล้องอยู่นะพูดได้เปล่าพูดได้เปล่าเนี่ยเป็นท่าเดี๋ยวเขาไปใส่โทรศัพท์ใช้แขวมีบ่เนี่ยยิงแขวเบิ่งบ๊ายบายยิงฟันดูดิไหนฟันมีเปล่าบ๊ายบายเหนื่อยฟันก็ไม่มีวันนี้เนทวันนี้มันใส่เสื้อใหม่จะวิ่งไปไหนน่ะครับนี่ดูแต่ละคนนะครับแต่งตัวมาเรียบร้อยอันนี้น้องเมย์ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วนะครับเรียบร้อยนักศึกษาป้าหมูก็มาแล้วนะครับมาเรียบร้อยครับตอนนี้แต่งตัวเสร็จทุกคนเลยอันนี้ก่อนที่นานแค่ไหนจะเล่นนานแค่ไหนเนี่ยกี่ชั่วโมงเดี๋ยวปอดบวมนะปอดบวมเหมือนน้องพีนะมือซีดแล้วขึ้นจากน้ำกันเลยแตงโมลงกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลยพี่น้อยเจ๊เขียวลงกี่ชั่วโมงเนี่ยลงกี่ชั่วโมงพี่เตยก็มาแล้วนะครับพี่เตยนี่เป้าให้ลูกให้หลานนะครับตอนนี้เป้าให้ลูกให้หลานอยู่นะครับเนาะขอลูกให้หลานนะครับตอนนี้ทุกคนเตรียมตัวหมดทุกคนนะ